เจ็ดอัพ3ดูยังดูแล้วครับดีมากชอบมูดไม่ได้ดูหนังมันแล้วแข่งกันตอนจบมันโคตรชื่อมูดเทปจัดดูให้จบเลยก็ได้ครับเล่นตั้งแต่ภาค2ดิเจ็บดูให้จบเลยก็ได้นี่ตอนดูจบทิ้งผ่านไว้ก็ได้ดูหลังนะเอามาจบใช่ไหมครับพี่ตงอันนี้ไม่ใช่ฉากจบอ่ะมันเกือบอ๋อต้นเลย30 นาทีที่ 30.50นะเอกไม้ตอนจบสุดยอดเอกไม้น่าดูเปิดได้ไหมผมเป็นพี่น้องกันผมเป็นอะไรอยู่แล้วบ้านอยู่ใกล้กันนิดเดียวผมจะเข้าป่ากันนั้นเน็ตโอ้โหพี่โซจะเหม็นขนาดนี้สั่งจ้าอันนี้มันเล่งไม่ได้มั้งข้ามไม่ได้Thank you.